สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านผมสัญชัยเชโรเสรณีนะครับจากหอภาพยนตร์องค์การมหาชนประเทศไทยรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับก่อนจะไปเริ่มการพูดคุยผมจะขอแจ้งทุกท่านทราบว่าการพูดคุยครั้งนี้นะครับจะมีล่ามแปลภาษาทั้งภาษาบาฮาซ่าญี่ปุ่นและอังกฤษโดยท่านสามารถเลือกรับฟังภาษาได้จากทางช่อง Interpreter ข้างล่างนะครับและการพูดคุยครั้งนี้จะมีการเว้นช่วงเพื่อให้ล่ามสามารถแปลและเก็บความให้ครบถ้วนได้มากที่สุดครับหากผู้ชมท่านใดมีคำถามสามารถพิมพ์คำถามเป็นภาษาของท่านเองในช่อง Q&A ด้านล่างได้เลยนะครับจะมีทีมงานของเราเป็นคนแปลคำถามเหล่านี้เป็นภาษาไทยแล้วให้ผมถามคำถามต่อครับสำหรับโครงการ Creative Asia เป็นโปรแกรมการเรียนรู้ร่วมกันผ่านการจัดฉายภาพยนตร์และการพูดคุยกับผู้ชมใน3ประเทศอินโดนีเซียญี่ปุ่นไทยด้วยระบบออนไลน์นะครับเรามุ่งหวังว่าจะสร้างความเข้าใจและความรู้สึกร่วมกันด้วยการร่วมมือกันระหว่างพันธลักษณ์ผู้สร้างภาพยนตร์นักวิชาการและผู้ชมชาวเอเชียครับโครงการนี้จัดขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิซิปตาชิตราอินโดนีเซียสมาคมอนุรักษ์ภาพยนตร์แห่งญี่ปุ่นและหอภาพยนตร์องค์การมหาชนประเทศไทยครับโดยรับการสนับสนุนโดย Asia Center Japan Foundation ครับสำหรับวันนี้นะครับโครงการเราได้รับเกียรติจากคุณพุทธิพงษ์อรุณเพ็งผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องกระเบนราหูหรือมันดาเลที่ท่านเพิ่งรับชมกันไปครับท่านคุณพุทธิพงษ์จะมาร่วมพูดคุยกับเราขอต้อนรับคุณพุทธิพงษ์นะครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสกระเบนราหูได้มาฉายนะครับในออนไลน์ขอบคุณโปรแกรม Collective Film นะครับขอบคุณคุณสัญชัยหอภาพยนตร์แล้วก็ Organizer ทุกท่านนะครับรวมทั้ง Interpreter และคนดูด้วยครับขอบคุณมากครับทางโครงการเราก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่คุณพุทธิพงษ์สละเวลามาร่วมการพูดคุยในวันนี้ผมขอเริ่มคำถามแรกก่อนเลยนะครับอยากจะให้คุณพุทธิพงษ์ช่วยเล่าถึงแรงบันดาลใจของการสร้างภาพยนตร์เรื่องกระเบนราหูหน่อยครับคือเหมือนคำถามสั้นมากแบบคงต้องขออนุญาตตอบยาวมากว่าแรงบันดาลใจผมขอย้อนไปไกลหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลาการทำนานมากครับตั้งแต่แบบการเริ่มหาทุนสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นนะครับผมย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีก่อนนะครับเราปี2007ในช่วงนั้นก่อนที่จะทำโปรเจกต์กระเบนราหูผมทำวิดีโอโปรเจกต์เพื่อจะขอการสนับสนุนตามโครงการ Artist in Residence ต่างๆในพิพิธภัณฑ์ในสถาบันศิลปะต่างประเทศนะครับแล้วก็มีโครงการหนึ่งชื่อโครงการว่า My Image Observe Your Image If It is possible to observe it เป็นไอเดียของโครงการนั้นคืออยากเรียนรู้ในการสร้างอัตลักษณ์ของศิลปินร่วมสมัยนะครับแล้วก็ในทางปฏิบัติของผมก็คือผมมักจะลอกเลียนแบบผลงานของศิลปินที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็พยายามหาโอกาสจะแสดงงานคู่กับเขาผมขอเช็คไทมิ่งในการแปลโอเคใช่ไหม คือกลัวพูดแล้วพูดไปยาวโอเคนะครับก็คือก็แค่คิดว่าถ้าเกิดคนที่สร้างงานศิลปะขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงมันเป็นผลงานของการสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยคุณค่าเต็มไปด้วยความดีงั้นเราทำมันซ้ำดีกว่าเราทำมันซ้ำแล้วมันจะเหมือนแบบมันดับเบิลความดีหรือเปล่าทำโปรเจกต์นั้นได้สักพักเคยทำแล้วก็มีเอ็กซิบิชันปรากฏว่าอาร์ติสที่เป็นเจ้าของผลงานออริจินอลนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับการก๊อปปี้ของเราเท่าไหร่มันเหมือนผลงานก๊อปปี้ของเรามันลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขาพื้นที่ออริจินอลของเขาพื้นที่
ของตัวต้นฉบับนะครับพอพูดถึงตรงนี้ตอนนั้นผมคิดถึงงานของผมคิดถึงอาร์ติสต์คนหนึ่งชื่อว่าอีเลนสจวตอีเวนเป็นศิลปินผู้หญิงอเมริกันในยุค70นะครับที่เธอชอบก๊อปปี้งานแบบบิ๊กเนมอาร์ติสต์อย่างลอยลิเชนสไตน์อย่างแอนดี้วอร์ฮอลแล้วผมแค่จินตนาการเอาเองว่าที่เขาแสดงผลงานในเอ็กซิบิชันในมิวเซียมผมไม่เคยไปผมเคยเปิดแต่อ่านในหนังสือมันเหมือนมันคงสร้างความรู้สึกที่เป็นแบบมายาเป็นอิลูชันกับคนดูอะว่าเฮ้ยไอ้พื้นที่นี้มันไม่ใช่ของอีเลนมันเป็นพื้นที่ของลอยลิเชนสไตน์มันเป็นพื้นที่ของแอนดี้วอร์ฮอลมันเป็นพื้นที่ของใครกันแน่อันนั้นแบบตอนนั้นผมอินมากแล้วผมสนใจบวกกับช่วงนั้นมีงานผมจำชื่อไม่ได้ที่เมืองไทยที่เชียงใหม่ครับมีเอ็กซิบิชันหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นแบบเชียงใหม่เมืองจัดวางอะไรสักอันหนึ่งแล้วมีโอกาสไปดูแล้วมันมีกลุ่มหนึ่งที่ทำงานศิลปะแล้วก็ได้ใช้ชื่อผลงานว่า if there is value then copy คือถ้าเกิดมันมีคุณค่านะก็ copy มันสิผมคิดเฮ้ยตอนนั้นผมเหมือนมีแรงสนับสนุนตอนที่ผมคิดมันออกมามันเหมือนมีแรงสนับสนุนมาแล้วตอนนั้นอินเรื่องเหล่านี้คือให้ความสนใจกับความเป็นอัตลักษณ์พื้นที่ที่มันเหมือนโดนสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อเป็นอะไรนะตัวตนบางอย่างอะไรเงี้ยตอนนั้นสนใจแล้วก็ตัวเองคิดว่าตัวเองอยากทำภาพยนตร์ในช่วงนั้นก็เลยคิดจะเอาไอเดียนี้แหละมาทำภาพยนตร์ยังไม่มีเรื่องภูลี้ภัยโรฮิงญาไม่ได้ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยคิดถึงคอนเซปต์นี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ช่วงปี2008-2009ผมได้รับทุนอันหนึ่งซึ่งมันเหมือนเปิดโลกทัศน์ของตัวเองมาเพราะแต่ก่อนตัวเองหมกมุ่นอยู่กับไอศิลปะมิวเซียมอะไรเงี้ยผมได้ทุนหนึ่งชื่อว่าทุน Asian Public Intellectual นะเป็นทุนที่ดีมากมันเหมือนเป็นทุนมัลติดิสซิ p ลินนะที่แบบเอาคนที่สนใจแต่หลายๆสาขาแล้วก็ให้ทุนพวกเขาร่วมกันทำงานสักปีหนึ่งแล้วเอามาแชร์กันแล้วทำให้ผมเหมือนเปิดโลกทัศน์ที่แบบไปเจอคนที่เขาสนใจเรื่องอื่นและค่อนข้างเข้มข้นมากผมไปรู้จักกับนักวิจัยคนหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับปัญหาชายแดนที่ภาคใต้แต่ไม่ใช่3 จังหวัดภาคใต้เป็นแบบชายฝั่งแล้วก็ทำเป็นครั้งแรกที่ผมรู้จักกับโรฮิงญาครับผมครับแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมันมีเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ที่มันแคลชที่มันมาชนกันมันปะทะกันของโลโก้ของคนตรงนั้นแล้วก็คนแปลกหน้าผมคิดว่ามันน่าจะเดเวลลอปได้และอันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบกระเบนลาหูเริ่มโฟกัสไปที่ผู้ลี้ภัยแล้วก็ชาวโรฮิงญาครับก็คือได้แรงบันดาลใจมาจาก10 ปีก่อนนะครับที่เป็นเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนใช่ไหมครับของเจ้าของพื้นที่เดิมแล้วคนที่มาก๊อปปี้แล้วก็มาบวกกับประเด็นผู้ลี้ภัยนะครับจริงๆแล้วหนังคุณพุทธิพงษ์เองเนี่ยถ้านอกจากกระเบนราหู หนังก่อนหน้านี้หนังสั้นชื่อเรื่อง Ferris Wheel หรือชิงช้าสวรรค์ก็มีประเด็นเรื่องผู้อพยพแรงงานข้ามชาติเหมือนกันอันนี้เป็นมีความสนใจอะไรพิเศษในประเด็นเหล่านี้ไหมครับสำหรับคุณพุทธิพงศ์พอพอหลังจากวันนั้นใช่ไหมครับที่เริ่มรู้จักกับชื่อของโรฮิงญาเริ่มติดตามเขามาตลอดเท่าที่ข้อมูลมันอำนวยครับแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันตอนนั้นผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณพิมปกาโตวีระผู้กำกับภาพยนตร์นะครับแล้วก็ผมทำงานเป็นช่างภาพเป็นตากล้องในเรื่องIsland Funeral ครับแล้วก็ในช่วงนั้นก็เลยต้องอะไรด้วยการถ่ายทำด้วยการรีเสิร์ชของตัวผู้กำกับคุณพิมพากากับผมก็เลยต้องไป3 จังหวัดภาคใต้บ้างไปเขตชายแดนไปถ่ายหนังสั้นให้คุณพิมพากาที่แบบริมแม่น้ำสารวินมันเปิดโลกทัศน์มากคือผมไม่เคยมีโอกาสได้ไปตรงชายแดนมาก่อนวันหนึ่งที่ไปอยู่ที่สารวินแล้วก็มองฝั่งตอนที่เรานอนมีแค่แม่น้ำกันแล้วก็มองไปฝั่งตรงข้ามคือประเทศพม่าใช่ไหมฮะแล้วก็ด้วยความอะไรมันเหมือนมันพัวพันกันในช่วงเวลานั้นผมมีโอกาส
ได้ไปหาข้อมูลแล้วกันครับกับพี่นักวิจัยคนหนึ่งที่แม่สอดที่จังหวัดตากครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องชุมชนผู้คนที่อาศัยอยู่ตรงเส้นแบ่งนั้นครับจริงๆแล้วก็ทำให้ตัวเองเห็นแล้วก็ก่อนหน้าที่เราจะรู้จักไอ้เส้นเนี้ยมันไอ้เส้นชายแดนเนี่ยเส้นที่แบ่งเขตเนี่ยมันชัดเจนมากสำหรับเราครับคือมันเป็นเส้นที่สีเข้มมากเรานึกภาพถึงเวลาเราไปต่างประเทศโดยเครื่องบินเนี่ยเราต้องผ่าน immigration checkpoint เราต้องโดนตรวจวีซ่าเราต้องโดนตรวจพาสปอร์ตเรามองโลกทั้งใบด้วยแผนที่ครับด้วยแผนที่ที่มันโดน drawing เป็นเส้นที่มันแบ่งชัดเจนมากแต่วันหนึ่งที่พอเราไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันมันเปลี่ยนความคิดอะมันไม่ได้มีเส้นนั้นครับเราแชร์ประสบการณ์อันหนึ่งคือผมเคยไปช่วงเวลาหนึ่งที่แม่น้ำเมยครับเป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกเป็นทริปแรกครับที่ไปไอ้แม่น้ำเมยมันเป็นแม่น้ำที่เล็กแล้วก็ตื้นมากในถ้าเกิดเป็นแบบหน้าร้อนเนี่ยบางทีแบบแทบจะไม่มีน้ำเลยอะนะครับคือเป็นเส้นที่แบ่งดินแดนระหว่างไทยและพม่าครับแม่น้ำสายเล็กแล้วผมเคยไปในจุดหนึ่งที่ไม่มีคนเลยผมก็พยายามที่จะไปถ่ายรูปตรงนั้นปรากฏว่าผมเจอเด็ก7-8 ขวบฮะเดินมาจากข้ามจากฝั่งพม่าเพื่อมาเล่นน้ำกับเด็กฝั่งไทยแล้วก็สักพักเขาก็แยกไปแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่ผมมายืนเมื่อกี้ผมยังมองเห็นเส้นที่ผมมองไม่เห็นหรอกผมยังมโนถึงเส้นบางอย่างที่ผมไม่เคยมองเห็นหรอกอยู่แต่หลังจากที่เจอเหตุการณ์แล้วผมคิดว่าเส้นนี้มันเบลอมากมันไม่มีจริงๆมันเป็นเส้นที่คนเมืองมองมันจริงๆครับครับแล้วก็ช่วงเวลานั้นคือผมต้องไปทำงานที่ประเทศพม่าด้วยถ้าเกิดพูดถึงว่าทำไมถึงสนใจถึงแรงงานข้ามชาติตัวเองน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันผมต้องไปถ่ายผมเป็นช่างภาพแล้วไปถ่ายโฆษณาที่พม่าแล้วก็ไปอยู่นานมากเหมือนกันถ่ายหนังที่พม่าตัวเองคงเป็นส่วนหนึ่งของแรงงานข้ามชาติเหมือนกันครับผมเริ่มมีคำถามจากผู้ชมนะครับผมแล้วเป็นคำถามที่น่าสนใจผมขอหยิบมาถามก่อนเลยเพราะว่าก็จะเกี่ยวข้องกับหนังโดยตรงเลยก็คือว่าเขารู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ความรู้สึกถึงเหมือนดูเรื่องสัตว์ประหลาดลุงบุญมีของคุณอภิชาติพงศ์แล้วก็คล้ายเรื่อง I Don't Want to Sleep Alone ในบางซีนการทำภาพยนตร์เรื่องนี้มี reference หรือแรงบันดาลใจจากหนังที่กล่าวมาหรือไม่อย่างไรครับใช่คืองานศิลปะมันคงต้องหาความออริจินอลเหมือนกันทุกอย่างต้องการอัตลักษณ์จริงๆใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมชอบคือคือเมื่อกี้ที่เอ่ยมาไม่ว่าจะเป็นคุณชัยมิ่งเหลียงหรือว่าคุณอภิชาติพงศ์เป็นผู้กำกับไอดอลผมโตมาและเรียนรู้หนังของเขามาตลอดแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดผมจะได้อิทธิพลหรือว่าเป็น reference ของผมครับครับเมื่อกี้ทางคุณพุทธิพงศ์ก็พูดถึงโรฮิงญาขึ้นมาหน่อยแล้ว อันนี้อาจจะอยากจะให้เจาะลึกลงไปสักนิดนึงว่าประเด็นปัญหาผู้ยกโรฮิงญาซึ่งเป็นข่าวทั่วโลกสัก3-4 ปีก่อนให้หลังเนี้ยนะครับมันมีผลต่อเนื้อหาเรื่องกระเบนราหูยังไงบ้างครับ พอหลังจากที่เป็นข่าวไปขนาดนั้น คือข่าวข่าวของเรือของผู้อพยพชาวโรฮิงญา300 คนที่ถูกทางการไทยผลักออกทะเลไปทั้งที่เขาไม่มีอาหารและน้ำมันนะครับข่าวของแรงงานทาสบนเรือประมงที่โดนขายต่อเป็นทอดบนเรือแล้วก็ไม่เคยขึ้นมาบนฝั่งหรือข่าวของหลุมศพชาวโรฮิงญานับ100 คนที่ตำบลปะดังเบซาชายแดนมาเลเซียแล้วข่าวอันนั้นมันก็ไม่เคยโดนติดตามอีกต่อไป100 กว่าศพก็ตายโดยปริศนาไปแต่ผมคิดว่ากระเบนราหูเล่าเรื่องที่เป็นฟิกชันต่อจากข่าวเหล่านั้นธงชัยของผมอาจจะเป็นผลเป็นคนหนึ่งที่ผ่านโศกนาฏกรรมนั้นมาครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดข่าวที่ข้อมูลของชาวโรฮิงญามันกระจายไปทั่วโลกมันเป็นข้อดีอันหนึ่งที่ทำให้คนดูของผมมีแบ็กกราวด์ในการดูเรื่องนี้คือทำให้เขาเข้าใจบริบทมันง่ายขึ้นครับ
ผมททำไมถึงทำให้ตัวละครธงชัยมีความคลุมเครือนะครับเพราะว่าจริงๆในเรื่องก็ไม่ได้ว่าพูดว่าตัวละครธงชัยเนี่ยเป็นโรฮิงญารวมทั้งการที่เขาพูดไม่ได้แล้วก็ได้แต่ส่งเสียงนะครับในขณะที่ตัวละครชาวประมงเนี่ยกลับไม่มีชื่อครับผมคือในตัวบทภาพยนตร์จริงๆชาวประมงมีชื่อครับแต่ด้วยสถานการณ์ในหนังเขาเลยไม่เคยถูกเรียกชื่อหนังขึ้นมาด้วยตัวละครมันน้อยมากในบทภาพยนตร์ตัวละครชาวประมงชื่อว่าโนบีแล้วผมตั้งชื่อนี้มาจากชื่อของชาวโรฮิงญาที่ผมอ่านเจอในข่าวครับคือตอนนั้นแค่คิดว่าเอ้ยชาวประมงมันมันมันน่าจะต้องเป็นคนไทยน่าจะเป็นชื่อไทยแต่ถ้าเกิดมันเป็นชื่อของชาวโรฮิงญาล่ะมันน่าจะเบลออัตลักษณ์บางอย่างได้ด้วยชื่อนะอะไรฮะแต่เผอิญมันไม่เคยได้โดนใช้อิเลเมนต์นี้ในหนังฮะนะมีประเด็นที่น่าสนใจคือตอนที่หนังมันฉายที่เมืองไทยครับแล้วผมได้รับฟีดแบ็กที่มันดีมากแล้วทำให้เราต้องกลับมาคิดมากว่าฟีดแบ็กประเภทว่าประมาณว่าทำไมชาวประมงถึงไม่พูดใต้ทำไมพูดกลางทำไมสำเนียงการพูดเป็นคนเมืองทำไมแรงงานประมงพูดสุภาพมากไม่เชื่อหรอกว่าชาวประมงจะคิดถึงเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยชาวประมงควรจะต้องคิดถึงเพลงที่มันโลคอลกว่านั้นสิและฟีดแบ็กมันมาจากคนเมืองใช่ไหมมาจากคนที่เข้าไปดูหนังในโรงอ่ะเป็นคนชั้นกลางที่เข้าไปดูหนังในห้างสรรพสินค้าในโรงหนังนะครับแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันมีอันหนึ่งที่มันเป็นคำถามตัวเองแล้วมันก็ทำงานมันเวิร์กดีสำหรับตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยสุดท้ายคนดูเขาก็มีขอบเขตจินตนาการมีอัตลักษณ์หนึ่งที่ครอบอยู่ในตัวละครนี้ว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้อันนี้มันเป็นตัวปลอมเนี่ยมันประหลาดเนี่ยผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจที่ทำให้ผมอยากจะเอามาคิดต่อเหมือนกันว่าผมควรจะทำอะไรที่มันขยายความคิดนี้ขึ้นไปอีกให้ได้แล้วแค่คำถามนิดนึงนะแล้วถ้าเกิดผมคิดว่าทำไมคนดูถึงคิดว่าชาวประมงเป็นคนไทยอ่ะทำไมชาวประมงเขาเป็นเจ้าบ้านเหรอจริงๆเหรอแล้วธงชัยเป็นคนอื่นจริงเหรอเป็นชาวโรฮิงญาจริงเหรอมันก็เหมือนมีคำถามนี้เกิดขึ้นเหมือนกันครับครับหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับในความสัมพันธ์ของชาวประมงแล้วก็ตัวละครธงชัยเนี่ยมีลักษณะที่เป็นโฮโมอีโรติกนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณพุทธิพงศ์เนี่ยตั้งใจหรือเปล่าที่จะให้ความสัมพันธ์ของตัวละครผู้ชายสองคนนี้มีความใกล้ชิดกันแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าตั้งใจเนี่ยต้องการจะสื่อเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับไม่ได้ตั้งใจฮะคือแต่ประเด็นเนี้ยมันโดนยกขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่ภาพยนตร์มันเป็นบทอยู่เลยครับตอนที่มีโอกาสได้ไปสคริปต์แลบโปรดิวเซอร์ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับคนที่เป็นสคริปต์ด็อกเตอร์ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันโปรดิวเซอร์ผมคนหนึ่งพูดเล่นๆว่าถ้ามีซีนแบบว่าธงชัยกับชาวประมงเผลอถูกตัวกันนะเผลอถูกตัวได้แต่ห้ามมองหน้าห้ามเป็นโมเมนต์เดียวกันจะมองหน้าหรือจะถูกตัวเลือกเอาอย่างเดียวอย่าทำพร้อมกันนะฮะแต่จริงๆคำถามนี้น่าจะโดนถามย้ำโดยคุณสัญชัยเองในช่วง Q&A ที่เทศกาลภาพยนตร์อาเซียนใช่ไหมที่กรุงเทพด้วยซ้ำ แสดงว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอะมันมันหนังมันพาให้ไปเจออีกแดนหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งเหมือนกันน่าสนใจมากครับอันนี้โจ๊กนะครับก็คือในศัพท์ของวงการคนดูละครวายเนี่ยเราจะมีคำว่าชิปหมายถึงว่าถ้าตัวละครเนี่ยผู้ชายสองตัวเนี่ยเราต้องสมมติแฟนคลับจะเชียร์ให้ต้องเหมือนอุ๊ยชิปแบบเรือล่องเรือแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาจาก relationship อย่างเงี้ยนะฮะก็ชาวประมงก็ชิปนะครับ คือโปรดิวเซอร์ยังบอกเลยว่าหรือว่าจะรีเมคเป็นแบบว่าซีรีส์วายดีมันน่าจะพอมีโอกาสทำได้เหมือนกันถ้าเกิดลองหาคนที่สนใจ ตัวละครธงชัยเนี่ยนะครับมาเข้ามายึดครองชีวิตชาวประมงเนี่ยอันนี้เนี่ยมันมีนัยยะหรือแสดงความหวาดกลัว
ของคนไทยที่มีต่อแรงงานอพยพไหมครับเพราะหลายๆครั้งเราจะได้ยินข่าวหรือเฟกนิวส์หรืออะไรก็ตามหรือการส่งข้อความกันมาว่าโอ้ยเนี่ยถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้เข้ามาเนี่ยเขาจะมายึดครองบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออันนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หนังไม่คลุมเครือน่าจะเป็นสิ่งที่หนึ่งที่หนังเล่าอย่างตรงไปตรงมาผมอ่านคอมเมนต์ตามเอ่อหัวข้อข่าวต่างๆอ่านถึงความเกลียดชังแม้แต่เพื่อนสนิทที่โตมาในสังคมเดียวกับผมมองโลกในแบบเดียวกันตอนเด็กๆเคยฝึกเล่นกีตาร์ร้องเพลง Imagine ของจอห์นเลนนอนด้วยกันด้วยซ้ำกับโพสต์ Facebook สาดถึงความเกลียดชังนั้นรายวันเลยเราจะได้ยินวลีหนึ่งที่บั่นทอนมากอย่างอยากช่วยก็เก็บไปเลี้ยงที่บ้านสักคนหนึ่งสิเราเห็นความใจร้ายนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆในสังคมเรานะมันเป็นความใจร้ายเฉพาะที่มองถึงเขาด้วยถึงถึงถึงกลุ่มชาวโรฮิงญาด้วยประโยคที่ลองเอามาอะไรนะช่วยเก็บไปเลี้ยงที่บ้านสักคนหนึ่งผมคิดว่าผมทำมันอย่างออกมาตรงที่สุดผมดูแลเขาหนึ่งคนกันในหนัง มีคำถามจากผู้ชมอีกท่านหนึ่งนะครับถามมาว่าการที่ตัวละครธงชัยเนี่ยพูดไม่ได้แล้วก็ไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรเงี้ยนะครับเป็นความตั้งใจไหมครับที่จะทำให้เหมือนว่าเอ่อวางให้ตัวละครธงชัยจัดลำดับตัวละครธงชัยเนี่ยอยู่ใต้ไฮรักีจัดระดับเนี่ยของคนที่ยากจนที่สุดคนที่ไม่มีปากมีเสียงแล้วก็รวมทั้งการพยายามที่จะเหมือนแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นโรฮิงญาเนี่ยโอ้โหคือเหมือนไม่ถูกทรีตเป็นมนุษย์อะครับคือไม่สามารถที่จะถูกทรีตเป็นมนุษย์คือต่ำกว่ามนุษย์ลงไปอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นความตั้งใจหรือเปล่าครับผมไม่ได้มองว่ามันมีการอะไรนะฮะจัดลำดับที่ขนาดนั้นที่มันเยอะขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าไอ้ประเด็นหรือว่าเสียงของคนโรฮิงญาเนี่ยมันไม่ค่อยได้ยินจากสังคมจริงๆมันไม่ค่อยมีคนอยากจะฟังจริงๆมันเป็นเหมือนเสียงต้องห้ามไม่ว่าจะไม่ว่าจะเอ่อเอ่อเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณมีปฏิสัมพันธ์บางอย่างกับชาวโรฮิงญาคุณจะได้มุมมองลบกลับมาจากคนไทยในช่วงนั้นที่กระแสมันกระพือมากที่มันรุนแรงมากผมแชร์หนึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แบบขอแชร์แล้วกันว่าในมันดาวจริงๆในเหตุการณ์นั้นคือที่บ้านอืมผมมีพระรูปหนึ่งที่ท่านมาที่แม่นิมนต์มารับบาตรทุกเช้าอะฮะครับผมคือตั้งแต่ผมตอนเด็กๆเลยตั้งแต่ผมเด็กๆเลยจนท่านก็มีอายุมากขึ้นตามครอบครัวพาของครอบครัวผมเลยแล้วก็วันหนึ่งที่ผมใกล้จะถ่ายภาพยนตร์แม่ก็บอกว่าเนี่ยลูกชายกำลังจะถ่ายหนังนะพาก็ถามผมกลับมาว่าหนังเกี่ยวกับอะไรหนังเรื่องอะไรล่ะหนังเกี่ยวกับอะไรผมก็เลยบอกว่าหนังเกี่ยวกับชาวโรฮิงญาครับพระรูปนั้นบอกกับผมว่าอย่าไปใกล้พวกเขานะพวกเขาอันตรายผมผมรู้สึกเฮ้ยคืออะไรอ่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบผูกพันกับครอบครัวเรามาแต่คำตอบคำเตือนนี้มันสร้างความสะเทือนใจในตอนนั้นครับอันนี้จะถามถึงเรื่องของการแคสติ้งบ้างนะครับการคัดเลือกนักแสดงเพราะว่าในขณะที่เลือกให้นักแสดงตัวละครชาวประมงแล้วก็ธงชัยเนี่ยเล่นโดยนักแสดงที่ไม่มีชื่อเสียงแต่ว่าทางคุณพุทธิพงศ์เนี่ยแคสคุณรัศมีซึ่งเป็นนักร้องนะครับมาเล่นในบทสายใจเนี่ยอันนี้ทำไมถึงตัดสินใจเลือกคุณรัศมีครับผมผมจำไม่ได้ว่าฉากซีนที่ร้องเพลงเนี่ยอยู่ในบทดราฟต์ไหนแต่ผมคิดว่าเดาว่าน่าจะอยู่ในดราฟต์ที่ใกล้จะถ่ายมากๆแล้วฮะแต่น่าจะก่อนที่คุณรัศมีจะรับเล่นนะคือตอนนั้นเขียนไว้หลวมมากว่าอยากจะให้มีซีนร้องเพลงแล้วก็หลังจากที่ลองท้าบทามคุณรัศมีแล้วเขาตอบตกลงเราก็เลยเน้นซีนนั้นมากเราไปถ่ายที่น้ำพุร้อนพรลังที่จังหวัดระนองคนในพื้นที่บอกว่าเป็นน้ำแร่ที่ติดท็อปทรีของโลกไม่มีกลิ่นกรรมฐานเลยนะอันหนึ่งคือคือตอนนั้นคิด
อย่างหนึ่งฮะว่าเราจะหาวิธีในการเล่าเรื่องหนังของเรายังไงในพาร์ทแรกเนี่ยตัวละครชาวประมงเล่าเป็นโมโนโลกมาตลอดเวลานะฮะเรารับรู้เรื่องจากโมโนโลกของชาวประมงในช่วงหลังจะกลายเป็นโมโนโลกอีกโมโนโลกหนึ่งจากสายใจผมคิดว่ามันน่าจะมีวิธีเล่าอีกเล่าเล่าที่มันไม่เหมือนเดิมครับแล้วพอดีภรรยาผมเขาชอบคุณรัศมีมากคือเปิดฟังจนผมได้ยินบ่อยมากฮะจนแบบไม่อยากรู้ว่าเธอเป็นใครไปเสิร์ชใน YouTube เพราะผมชอบเพลงอ้ายยูสายมากครับรู้สึกว่ามันฟังมันเศร้ามันมีความรู้สึกกับเพลงนี้ทั้งที่ผมฟังภาษาอีสานไม่100%แต่มันถ่ายทอดได้เต็มที่มาด้วยวิธีการร้องเธอมันสวยมากก็เลยคิดว่าจะไปทาบทามเธอแล้วก็ขอเพลงนี้ด้วยมาอยู่ในหนังเพื่อเป็นโมโนโลกส่วนหนึ่งในหนังครับก็เลยเฉพาะไปว่าต้องเป็นคุณรัศมีแล้วแบบโชคดีมากที่เธอตอบตกลงทั้งที่เธอไม่เคยเล่นภาพยนตร์เลยครับ แล้วก็ฉากร้องเพลงก็เป็นฉากที่น่าจดจำฉากหนึ่งของหนังเรื่องนี้จริงๆนะครับคือในในตอนนั้นผมแค่คิดว่ามันน่าจะมีซีนอะไรที่มันปลอบประโลมธงชัยบ้างอืมเหมือนธงชัยเขาซัฟเฟอร์มาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยอ่ะอืมมันน่าจะมีอะไรที่มันทำให้เขารวมทั้งคนดูด้วยอ่ะแบบเคลิบเคลิ้มไปในช่วงเวลาหนึ่งก็เลยคิดว่าเอาล่ะอยู่ในน้ำร้อนเจอสาวร้องเพลงให้ฟังน่าจะพอแล้วนะน่าจะแบบ มีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่สวยมากแต่ว่าก็อาจจะสร้างความมึนงงให้คนดูไม่น้อยก็คือฉากชายเดินลาดตระเวนริมหาดแล้วก็มีไฟมาพันรอบตัวมีหลอดไฟพันรอบตัวเนี่ยฮะอันนี้หมายถึงอะไรครับแล้วก็ต้องการจะสื่ออะไรครับในความคิดแรกครับผมอยากสร้างพื้นที่หนึ่งในหนังที่ให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับตัวเองประสบการณ์ตัวเองอะที่มีต่อพื้นที่ชายแดนคือตรงเส้นแบ่งดินแดนตรงนั้นที่ตัวเองเคยไปรู้สึกกับมันตัวเองก็พยายามที่แปลความหมายต่างๆไว้เราจะคิดให้มันเป็นแบบอะไรนะภาษาของภาพยนตร์ทำไงได้บ้างผมก็เลยพยายามที่จะสร้างพื้นที่ของป่า คือป่ามันก็คือป่าแล้วถ้าเกิดทันทีที่เราลองไปประดิษฐ์มันเราไปตกแต่งมันด้วยไฟมันมันมีความหมายอย่างอื่นขึ้นมาแล้วมันเริ่มมีความหมายที่ไม่รู้ความหมายอะไรด้วยแต่มันมีความผิดปกติบางอย่างอยู่ในนั้นนะมันเป็นสิ่งแปลกปลอมบางอย่างแล้วมันก็ไม่ใช่พื้นที่เดิมอีกละอืมเหมือนตอนที่เราไปยืนบนแม่น้ำเมยเห็นเด็กเลยเป็นแบบนั้นนะพยายามที่แปลมันออกมาเป็นแบบนั้นแล้วอยากเพิ่มเซนส์ของชายแดนเข้าไปอีกนะฮะ ก็เลยสร้างตัวละครที่เป็นทหารอยากได้ทหารที่แบบไร้สมรรถภาพแล้วเป็นทหารที่ปลดระวางแล้วมันเดินลาดตระเวนครับแล้วก็พอลองถ่ายที่เขาเดินลาดตระเวนแล้วรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เป็นส่วนเดียวกับป่าที่มันมีไฟซีอ่ะเราก็เลยพยายามที่จะเอาไฟซีไปพันตัวเขาให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในป่าครับเพื่อให้มันมีเซนส์ของชายแดนตอนนั้นคิดเท่านั้นจริงๆครับ จริงๆในภาพยนตร์มันมีซีนที่แบบเราลงทุนมากที่สุดเลยอะที่จ่ายเงินมากที่สุดในการถ่ายทำเลยเป็นแคมป์ทหารครับมีรถจี๊ปด้วยมีทหารจริงๆด้วยมีทหารที่ลาดตระเวนถือปืนจริงๆด้วยอืมมีการยิงด้วยอืมแต่เราตัดมันออกครับเพราะว่าเมื่อเรามาเทียบกับซีนชายแก่กับไฟบลิงบลิงเนี่ยผมเรามีความรู้สึกว่าไอ้เซนส์ของชายแดนอันนี้มันให้มากกว่าครับมีคำถามตรงนี้ก็มีคนถามขึ้นมาพอดีเลยครับว่าเอ่อแสงในหนังเนี่ยสวยมากนะครับเข้าใจว่าก็คงฉากนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยอยากจะดูในจอใหญ่เลยนะครับคิดว่าถ้าได้ดูจอใหญ่คงจะสวยมากแล้วอยากจะให้ช่วยเล่าเลยไหมครับว่าได้แรงบันดาลใจหรือยังไงในการที่จะจัดองค์ประกอบเรื่องแสงสิ่งต่างๆอย่างเนี้ยออกมาให้สวยแบบนี้ครับผมอย่างหนึ่งคงต้องให้เครดิตกับช่างภาพด้วยนะครับช่างภาพแบบแคปเจอร์แต่ละซีนได้ดีมากจริงๆครับ
ไม่รู้อยากจะพูดด้วยความสัตย์จริงว่าจริงๆเราไม่ได้ดีไซน์เรื่องแสงหรืออะไรเลยอะเราแทบไม่มีเวลาหรืออือหือหรืองบประมาณเพียงพอที่เราดีไซน์สิ่งต่างๆได้เรามันเป็นความโชคดีแล้วมันเป็นความบังเอิญที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ครับ แล้วเราก็แคปเจอร์มันทัน แล้วเราแคปเจอร์มันได้ครับส่วนในพวกซีนที่มันเป็นแฟนตาซีมันอาจจะโดนดีไซน์มานิดนึงฮะอย่างเราพอด้วยพื้นฐานเราเป็นตากล้องเราเป็นช่างภาพผมเป็นช่างภาพด้วยฮะเรารู้ว่าการถ่ายในป่ามันมีความยากตรงไหนมันมันมีเอ่อแสงที่มันต่างกันจริงๆระหว่างความสว่างมากๆกับมืดมากๆในตอนกลางวัน อืมเราเลยพยายามที่จะฟิลมันด้วยแสงไฟบางอย่างที่มันอยู่ในนั้นแล้วมันคงน่าจะสร้างความประหลาดดีขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะมันอาจจะเป็นเซนส์ที่ไม่รู้พอทดลองทำแล้วมันก็เวิร์กดีครับมีคนถามนะครับว่าเอ่อไม่ค่อยเห็นหนังเอเชียที่พูดถึงเรื่องของผู้อพยพแบบนี้นะครับเหมือนผู้อพยพที่ใช้ทางเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าคนทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าคุณพุทธิพงศ์เนี่ยได้อินแรงบันดาลใจจากหนังเอเชียเรื่องอื่นๆหรือเปล่าหรือชอบหนังเอเชียเรื่องอื่นเปล่าที่พูดประเด็นเหล่านี้ครับผมมีไหมครับถ้าคิดตอนนี้คิดไม่ออกจริงๆครับแต่คิดว่าคงมีคงมีครับแต่ถ้าเกิดจะให้ตอบว่าเรื่องอะไรใครจำไม่ได้จริงๆฮะแต่คิดว่าเฮ้ยตัวเองผ่านตาแล้วผมคิดว่าเอเชียเป็นประเทศเป็นภาคหนึ่งภูมิภาคหนึ่งที่ทำหนังเกี่ยวกับผู้อพยพที่เยอะมากครับหนังสารคดีก็เยอะมากนะฮะจนจนเป็นประเด็นที่แบบน่าจะเป็นอ่าอะไรอะที่เป็นซับเป็นท็อปิกที่ฟิล์มเมเกอร์ชอบทำกันด้วยซ้มีคนถามว่าไฟวิบวับเนี่ยนะครับเป็นไฟจริงออนไซต์หรือว่ามีการใช้ CG เข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับำผมว่าถ้าเกิดมี CG น่าจะประมาณ1%ในการทำ CG นะถ้าเกิด CG จำได้ครับว่ามันมี CG ที่เป็นตัวหิ่งห้อยมีตัวหิ่งห้อยอันหนึ่งไอ้ที่มันแบบผสมอยู่ในแสงวิบวับเหล่านั้น แล้วก็มีซีจีตรงจังหวะที่แบบอะไรนะฮะที่พื้นเต็มไปด้วยไฟตอนนั้นที่เราถ่ายอ่ะมันคือพื้นมันเต็มไปด้วยไฟแต่เราทำเป็นให้มันค่อยๆติดในตอนที่เหมือนคนที่ลาดตระเวนทหารที่ลาดตระเวนเขาเดินเข้ามาแล้วไฟมันค่อยๆติดตามอันนั้นนะครับเป็นซีจีครับแต่ตอนถ่ายคือเต็มไปด้วยไฟบนพื้น ในหนังเนี่ยนะครับมีการใช้สัญลักษณ์เยอะมากนะครับแล้วก็ต้องอาศัยการตีความจากผู้ชมในขณะที่ตัวคุณพุทธิพงษ์เองเนี่ยมีแนวคิดที่ต้องการจะส่งให้คนดูค่อนข้างชัดเจนมากเลยทำไมถึงเลือกที่จะทำหนังออกมาในรูปแบบนี้ครับแทนที่จะเล่าเรื่องเนื้อหาแบบมาตรงๆครับอันนี้คงจะตอบยากมากไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมทำอย่างนั้นไม่ได้คือเอาจริงๆอย่างผมยกตัวอย่างอย่างซีนที่บอกว่าอยู่ตรงแม่น้ำเมยแล้วเห็นเด็กฝั่งนู้นข้ามมาแล้วมาเล่นกับเด็กฝั่งเรามันก็เป็นซีนที่แบบสร้างความดรามาติกได้ดีมากนะครับตัวเองยังสะเทือนใจตอนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆแต่วิธีคิดของเราคือเราก็จะมองซีนนั้นเราก็มาคิดในใจเราว่าเรารู้สึกอะไรกับตรงเนี้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันให้อะไรกับเรา มันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาทำปฏิกิริยากับเราแล้วเราจะแปลมันออกมาอีกทีได้ยังไงมันเลยเหมือนเหมือนมันเราไม่ใช่แบบอะไรนะ impressionism เห็นแล้วเราประทับใจเราทำออกไปได้เลยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องเล่าแบบนี้เหมือนกันนะฮะอันหนึ่งเอ่ออย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งครับคือถ้าเกิดเมื่อกี้คนดูมันจะมีซีนตอนจบตอนที่แบบเป็นไคลแม็กซ์เลยเป็นเสียงประสานเสียงที่ประสานกันยาวๆเป็นเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงที่ผมเรคคอร์ดจากชาวโรฮิงญาคือตอนนั้นโปรดิวเซอร์ก็บ่นมาเพราะมันต้องใช้ทุนในการทำไมเสียงใครๆก็ทำได้ทำไมไม่อัดใครก็ได้ตอนนั้นอยากบันทึกต้องหาเสียงของพวกเขาแล้วบันทึกให้ได้ ในช่วงก่อนที่จะบันทึกนะครับมีล่ามไปด้วย1 คนแล้วก็ถามคำถามง่ายๆกับเขาครับว่าเขาชื่ออะไรมาเมืองไทยได้ยังไงอืม2 คำถามเขาก็จะตอบชื่อเข้ามาส่วนใหญ่จะตอบชื่อปลอมมา
ทั้งหมดเพราะช่วงนั้นเขาหวาดกลัวมากแล้วก็จะเล่าความยากแค้นความอะไรนะความชะตากรรมของชีวิตที่ลำบากการดิ้นรนที่เขาเอาตัวรอดมาถึงตรงนี้ได้มาให้ผมสัมภาษณ์ได้มันเกิดอะไรขึ้นมา แล้วมันอะไรอ่ะมันเศร้าอ่ะมันมีความเศร้ามหาศาลอยู่ในนั้นเลยแล้วผมก็ปิดการสัมภาษณ์ด้วยบอกว่าช่วยทำเสียงยาวๆให้หน่อยนะบางคนเขาบอกโอเคเขาทำได้เพราะเขาละหมาดบ่อยเพราะเขามีพลังเสียงเพราะเขาฝึกละหมาดเสียงยาวมาผมก็โอเคอย่างน้อยเราก็มีปฏิสัมพันธ์เรามีไดอะล็อกต่อกันในเรื่องนี้ที่เขาแชร์บางเรื่องเข้ามาแล้วผมเลือกที่จะตัดข้อมูลที่เขาเล่าให้ผมฟังมาไม่เคยเอามาใช้ในภาพยนตร์เลยผมเลือกที่จะใช้เสียงเนี่ยเข้ามาผมฟังของผมเองแล้วผมรู้สึกว่าข้อมูลที่เขาเล่ามากับเสียงเนี่ยผมอินกับเสียงมากกว่าผมรู้สึกกับเสียงนี้กว่าผมก็เลยไม่รู้ว่าทำไมผมไม่เลือกที่จะเอาเล่าตรงๆไม่เอาอันนี้ไปใส่ซับไตเติลให้คนฟังเขาฟังให้คนดูเขาฟังอะไรเงี้ยครับอันนี้มีคำถามจากผู้ชมชาวญี่ปุ่นนะครับถามว่าในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับปลาโลมาเนี่ยจะถูกแทนว่าเป็นสัตว์ที่เฉลียวฉลาดนะครับในขณะที่เต่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตอันยืนยาวเขาก็เลยอยากรู้ว่ากระเบนลาหูเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยหรอหรือมีนัยยะหรือมีความหมายอะไรพิเศษสำหรับคนไทยหรือเปล่าครับถึงตั้งชื่อเรื่องว่ากระเบนลาหูแล้วเราได้เห็นกระเบนลาหูในหนังชื่อของภาพยนตร์มันโดนตั้งหลังจากถ่ายหนังเสร็จด้วยครับ อือฮึตัวกระเบนราหูเนี่ยที่มันอยู่เนื้อเรื่องของช่วงที่เป็นกระเบนราหูเนี่ยมันอยู่ในหนังเพราะว่าผมไปดำน้ำที่อันดามันแล้วเจอตัวปลากระเบนราหูเจอโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจอแล้วไม่รู้จักมันมาก่อนด้วยแล้วกลัวมากตอนนั้นรู้สึกกลัวอยู่ใต้น้ำอยู่ดีมีตัวเบิ่มเลยอยู่บนหัวจำความรู้สึกนั้นได้ ไม่เคยรู้จักเขามาก่อน เขาเป็นคนแปลกหน้าตัวหนึ่งที่บินเข้ามาหาเราแล้วเรากลัวเขา ก็เลยคิดว่ามันมีเซนส์บางอย่างที่คล้ายๆกับคนที่มองชาวโรฮิงญาเนาะแล้ววันหนึ่งที่คุณรู้จักเขาแล้วคุณอาจจะอยากเจอเขาก็ได้อยากเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้ก็คือถ้าตอบจริงก็คือไม่ได้มีความหมายพิเศษในภาษาไทยอย่างไรกับนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผู้กำกับครับคำถามมีคำถามหนึ่งครับจากทางผู้ชมอินโดนีเซียนะครับถามว่าเอ่อการที่ชาวประมงแล้วก็ธงชัยเนี่ยนะครับเจอเพชรพลอยนะครับจากการฟังเสียงเนี่ยนะครับไอ้เพชรพลอยที่อยู่ใต้พื้นเหล่านี้เนี่ยอันนั้นคำถามแรกก่อนนะครับถามว่าเขาฟังเสียงแล้วรู้ได้ไงตรงไหนมีเพชรมีพลอยก่อนคำถามที่สองคือถามว่าไอ้เพชรพลอยเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวแทนของชาวโรฮิงญาศพชาวโรฮิงญาที่เสียชีวิตแล้วก็ถูกกลบฝังอยู่หรือถูกซ่อนอยู่หรือเปล่าครับมีสองคำถามครับผมพูดถึงเหตุการณ์อันที่ปาดังเบซาแล้วกันนะครับที่มีข่าวว่าอ่าเราพบทางการพบหลุมศพชาวโรฮิงญานับร้อยใช่ไหมฮะนับร้อยนี่คือเท่าที่เขาสำรวจด้วยนะแล้วแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่เคยรู้เลยอะว่าศพเหล่านั้นทำไมนับร้อยถึงอยู่ตรงนั้นณถึงตอนเนี้ยครับไอ้ข่าวนั้นน่าจะประมาณปี2014-2015ใช่ไหมณตอนนี้คือ2021ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะตอนที่ตอนที่ได้ยินข่าวนี้พยายามที่จะสร้างซีนาริโอในหนังที่มันต้องเป็นพื้นดินแล้วมันต้องมีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาแล้วมันต้องทำให้คนอะไรให้ความสนใจกับมันว่ามันมีบางอย่างอยู่ใต้พื้นดินนะมันขึ้นมานะมันมีเสียงบางอย่างที่มันโดนกลบอยู่มันไม่เคยถูกได้ยินเลยอยู่ตรงนั้นเลยอยากเอาเซนนั้นนะที่เรารู้สึกกับข่าวนั้นนะเอามาอยู่ในภาพยนตร์ครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้รับรางวัลจากต่างประเทศ
มากมายหลายรางวัลเลยครับเขาก็อยากจะทราบว่าสำหรับผู้ชมชาวตะวันตกเนี่ยเขารู้สึกยังเขาได้รับเสียงตอบรับอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เขามองเห็นหนังเอ่อเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรบ้างเซาท์อีสต์เอเชียอย่างไรบ้างกับผ่านจากหนังเรื่องนี้ครับผมคือถ้าเกิดผมอะไรนะฟีดแบ็ที่ผมได้รับโดยตรงอ่ะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาพูดกับผมตรงๆส่วนใหญ่จะชื่นชมหนังใช่ไหมยังไม่เคยโดนตำหนิหนังจริงๆเราเคยขอแชร์หนึ่งเคยโดนตำหนิโดยอันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งแล้วก็แบบอะไรฮะตัวเองต้องเรียนรู้มากกว่านั้นจริงๆเดี๋ยวแชร์เรื่องโดนด่าก่อนแล้วกันคือหนังเคยไปฉายที่เทศกาลไคโรที่อียิปต์นะฮะแล้วก็พอหนังฉายเสร็จนะฮะแล้วก็มีคนดูคนหนึ่งเดินมาตั้งคำถามผมว่าทำไมผู้ร้ายคนเดียวในหนังต้องเป็นมุสลิมผู้ร้ายคนเดียวในหนังทำไมต้องเป็นมุสลิมแล้วทำไมมุสลิมคนนั้นต้องโดนฆ่าซึ่งผมตอนนั้นผมก็ตกใจมากผมแบบเฮ้ยผมไม่เคยคิดถึงตรงนั้นจริงๆผมไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยหนังผมจะให้มุสลิมเป็นผู้ร้ายแล้วเขาต้องโดนฆ่าครับแล้วเขาโกรธมากครับพอหนังฉายเสร็จเขาก็เดินมาหาผมอีกทีหนึ่งแล้วก็ด่า1 คำแล้วก็เดินออกไป เดินออกมาที่หน้าโรงเลยแล้วคือผมยืนอยู่ที่หน้าหน้าจอคือเขาเดินทะลุออกมาจากฝูงชนเลยมันด่าตรงหน้าแล้วก็เดินออกไปอันนั้นเป็นประสบการณ์ที่โอ้โหใช่ตัวเองทำไมตัวเองไม่เคยรู้สึกนะแต่แบบเป็นบทเรียนจริงๆอยากจะขอบคุณเขามากที่ทำให้เราต้องตระหนักถึงตรงนี้เหมือนกันจริงๆครับกลับมาที่คำถามเลยลืมเลย ต้องถามว่าอะไรนะมุมมองชาวตะวันตกที่มีกับหนังผ่านหนังเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับอาเซียนนะครับผมครับคือตอนนั้นที่ยุโรปเขาก็จะมีปัญหาผู้ลี้ภัยหนักๆเหมือนกันใช่ไหมฮะซีเรียซึ่งผมคิดว่าผมได้ฟีดแบ็ที่ดีเขาบอกว่าผมดูหนังของคือคนดูหนังของผมเขาอาจจะไม่ได้รู้จักโรฮิงญามากแต่เขารู้จักผู้ลี้ภัยในที่เข้ามาในประเทศเขาแล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันมันแชร์ความรู้สึกนั้นได้คือเขาบอกผมว่าถ้าเกิดมีคนหนึ่งนะฮะที่บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดหนังคุณปิดไอ้คำว่า for the Rohingya ตอนเปิดเรื่องมันสามารถเอาเป็นแบบ for Syrian ก็ได้นะเอาแบเนียนก็ได้นะอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็โอเคดีใจที่แบบมีคนหนังมันสามารถพูดความรู้สึกแบบนั้นแชร์ออกไปได้ครับอันนี้อยากจะถามในแง่ของเรื่องของการตลาดบ้างนะครับว่าหนังที่มีความเป็นศิลปะสูงแล้วก็ไม่ได้หนังตลาดเล่าเรื่องทั่วไปแบบกระเบนราหูเนี่ยนะฮะมีความยากหรือท้าทายในการหาทุนสร้างอย่างไรบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรนะเป็นช่วงของการทำงานที่ยากที่สุดในการทำภาพยนตร์แล้วคือหาคนที่มาสนับสนุนภาพยนตร์มันเป็นเหมือนงานสร้างสรรค์ที่มีต้นทุนเยอะมีต้นทุนสูงใช่ไหมฮะอันน่าจะเป็นแบบ process ที่ยากที่สุดละครับแต่จริงๆแล้วมันพอที่จะมีทุนที่สนับสนุนอยู่นะฮะอย่างในเมืองไทยเราก็ยังมีมูลนิธิภูรินทร์ใช่ไหมฮะหรือแม้แต่หอภาพยนตร์เองก็ช่วยถึงแม้ไม่ใช่เป็นเม็ดเงินแต่ก็มีความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เนาะแต่ถ้าเกิดพูดถึงตัวเงินที่มันจะเอามาทำจริงได้จริงน่าจะต้องหาจากต่างประเทศครับแล้วก็มีอยู่หลายๆที่จริงๆพูดแล้วเศร้าใจเหมือนกันที่ทำไมเราต้องไปหาเงินทำหนังที่ต่างประเทศงั้นอาจจะถามคุณพุทธิพงศ์เลยครับว่าตอนนี้เราก็จะพูดกันว่าประเทศไทยก็พูดถึงเรื่องของการสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์จากภาครัฐนะครับอันนี้ก็อาจจะลิงก์เลยว่าในความคิดเห็นของคุณพุทธิพงศ์แล้วเนี่ยมองว่าภาครัฐควรจะสนับสนุนวงการภาพยนตร์ไทยอย่างไรได้บ้างครับผมจริงๆพอพูดแล้วมันท้อแท้ เกิดความท้อแท้หลังจากเมื่อวานก่อนที่เห็นการประกาศผลของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภาษาอังกฤษอะไรนะไทยมีเดียฟันไทยมีเดียฟันแต่ก็ยังต้องมีความหวังกับเขาต่อไปเหมือนกันไม่ได้ขอทุนครั้งนี้ไม่ได้ผิดหวังว่าไม่ได้ทุนแต่
ขอไปคงคิดว่าที่ยากที่จะได้ผมคิดว่าเราเห็นแล้วว่าเรามีเงินไม่รู้เหมือนกันก็เราเห็นอยู่ว่ามันมีเงินแต่เราไม่มีบุคลากรที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์จริงๆมันไม่มีตรงนั้นจริงๆหรือจริงๆมีแล้วเขาพยายามผลักดันแล้วแต่ไม่สำเร็จผมขอโทษด้วยผมไม่ทราบนะแต่ผลลัพธ์ออกมามันไม่สำเร็จถามว่าภาครัฐควรทำไงเราว่าอย่างแรกเราเปลี่ยนรัฐบาลนี้ก่อนเปลี่ยนภาครัฐก่อนรัฐบาลนี้ไปก่อนแล้วก็แล้วแล้วโมเดลของการพัฒนาภาพยนตร์มันมีชัดเจนทั่วโลกอะเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ยอมไปตรงนั้นได้สักทีแล้วความเจ็บใจคือเรามีเงินนะเราเห็นยอดก้อนเงินจริงๆครับโอเคครับ อินนะ ใส่อารมณ์มากไปก็ไม่รู้ เบรกครับเบรกเข้าสู่ช่วงต่อครับ กลับเข้าสู่ช่วงหนังครับมีคำถามนะครับเข้าใจว่าจากผู้ชมชาวญี่ปุ่นนะครับแต่ถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ถามว่าชาวพุทธนี่นะครับเราฝังศพเอ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็การเอ่อหลังจากการฝังศพอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะฮะเอ่อ ก็คือเวลามีใครขุดศพขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเรากำลังรบกวนการตายของเขาอยู่นึกออกไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อของชาวพุทธคนนี้อยากรู้ว่าคุณพุทธิพงศ์ทราบเขาว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยเวลาเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาฝังศพไหมแล้วก็หรือเขาเอาศพโยนลอยไปในทะเลหรือจะมีความเชื่อไงไหมในการที่จะมีชีวิตที่สุขสงบหลังความตายอะไรเงี้ยครับคุณพุทธิพงศ์มีความรู้เรื่องพวกนี้ไหมครับผมคิดว่าโรฮิงญาเป็นอิสลามนะครับเป็นมุสลิมเขาคงต้องฝังศพนะครับอันนี้ตอบได้แค่นี้เน้องเพราะเราก็รู้แค่นี้ ครับ แต่ว่าถือโอกาสโฆษณาถ้าใครสนใจพฤหัสหน้านะครับจะเป็นการบรรยายเชิงวิชาการเรื่องของชาวโรฮิงญานะครับถ้าใครสนใจก็กลับมาฟังได้นะครับอันนี้จะเล่าประวัติของโรฮิงญาเรื่อยมาถึงปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่พม่านะครับจนมากับประเทศไทยด้วยนี้ถ้าใครสนใจก็อยากให้มารับฟังกันในวันอาทิตย์หน้าพฤหัสหน้านะครับตอน1 ทุ่มตรงนะครับผมปัจจุบันนี้คุณพุทธิพงศ์เองก็กำลังสร้างหนังเรื่องใหม่อยู่ใช่ไหมครับอันนี้พอเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ประเด็นอะไรตอนนี้ครับที่ทำอยู่ครับเป็นเป็นหนังอ่าเป็นหนังเกี่ยวกับความทรงจำของตัวเองที่มีกับดนตรีฮาร์ดร็อกอืมซึ่งมันเข้ามาในช่วงสงครามเวียดนามครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของทหาร GI เป็นเรื่องของเมียเช่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนละครเรื่องข้าวนอกนาอืม ครับ อันนี้เป็นหนังเรื่องใหม่ น่าสนใจมากนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหจะไปอีกประเด็นหนึ่งหรือเปล่า จริงๆอาจจะเป็นคล้ายกันมันเป็นแอเรียที่ตัวเองยังสนใจอยู่แล้วครับก็เป็นแอเรียที่แบบculture ที่มันเราเคยทำกระเบียนราหูที่ culture มัน clash กันแล้วมันแตกหักอ่ะเราอยากจะดูเราอยากจะทำ culture ที่มันอะไรนะ smooth เมลกันอย่าง smooth ครับด้วยด้วยดนตรีร็อกด้วยเซ็กด้วยความสนุกในตอนนั้นอะไรครับผมก็คิดว่าวันนี้ก็คุยกันเกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับก็คิดว่าคงจะได้ตอบคำถามหลายๆคำถามที่หลายคนสงสัยรวมทั้งทำให้เราเข้าใจเรื่องกระเบนราหูมากขึ้นนะครับผมในฐานะตัวแทนผู้จัดงาน Creative Asia นะครับก็ต้องขอบคุณคุณพุทธิพงศ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ยเราถ้าท่านดูที่แชทบ็อกซ์นะครับก็จะมีแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจต่างๆนะครับก็ถ้าใครช่วยสละเวลาในการช่วยประเมินเอ่อคว
ความพึงพอใจกับโครงการนี้ก็จะได้รับหรือให้ฟีดแบ็กกับโครงการนี้กับทางผู้จัดงานก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับ ก็ช่วยร่วมกันนะครับ แล้วก็สำหรับเมื่อกี้ผมได้พูดไปเกริ่นไปแล้วนะครับว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านที่สนใจนะครับ เข้าร่วมฟังการบรรยายเชิงวิชาการทางออนไลน์เรื่องโรฮิงญาในโดยอาจารย์ดร.ลลิตาหานวงศ์จากภาควิชาประวัติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันพฤหัสที่17นะครับหรือพฤหัสหน้าตอน1 ทุ่มตรงครับโดยท่านสามารถจะสำรองที่นั่งได้ที่เว็บไซต์ของโครงการ Collective Asia นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังการทำงานโครงการนี้ทุกท่านนะครับรวมทั้งล่ามทั้ง3ภาษาในวันนี้ที่มาช่วยทำให้เราได้ข้ามกำแพงทางภาษาไปด้วยกันนะครับแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอทุกท่านอีกครั้งในกิจกรรมCollective Asia ครั้งต่อไปนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ